ตอนทำงานประจำเป็นยังไงตอนทำงานฟรีแลนซ์เป็นยังไงจุดไหนถึงทำให้ดิฉันลาออกจากงานประจำความเครียดสะสมส่งผลให้ผิวมันแก่ขึ้นจริงๆอยากฟื้นคืนผิวเด็กจบผิวแก่นะต้องใช้ตัวนี้เลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องคะ Sis Talk น้องคะ Sis Talk ท็อปิกวันนี้นะคะมาแบบปลุกไฟกำลังใจในการทำงานนะคะสไตล์ working woman เนาะด้วยความที่วัยของนินเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์การทำงานทางงานประจำแล้วก็งานฟรีแลนซ์รวมไปถึงงานไซด์จ็อบงานเสริมต่างๆอะไรมากมายดิฉันผ่านมาหมดแล้วค่ะทุกคนก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เนาะว่าตอนทำงานประจำเป็นยังไงตอนทำงานฟรีแลนซ์เป็นยังไงทำไมจุดไหนถึงทำให้ดิฉันลาออกจากงานประจำมาทำงานฟรีแลนซ์เต็มตัวแต่ก่อนอื่นนะคะนินขอเล่าให้ฟังก่อนว่าปีนี้เนี่ยนินอายุ32ปีนะพูดได้เต็มปากแบบไม่อายเลยเพราะว่ายังไงดิฉันยังไม่ได้รู้สึกว่าแก่อะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าถึงดิฉันจะอายุ32แล้วก็ยังคงแซ่บอยู่พูดได้เต็มปากเลยเพิ่งเข้าใจว่าแบบที่เขาร้องเพลงว่า30ยังแจ๋วนั่นน่ะอายุ30ทำไมยังสวยมันแจ๋วจริงๆนะทุกคนการที่เราอายุ30ต้นๆนิดๆอ่ะไม่ได้รู้สึกแก่อย่างที่คิดทุกคนยิ่งแบบเลข3มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นปีแห่งความแซ่บความออร่าพุ่งจริงๆนี่ขนาดผ่านการทำงานทั้งงานประจำงานฟรีแลนซ์งานไซด์จ็อบใดๆนะเจอความเครียดสะสมต่างๆนะแต่แบบผิวหน้าดิฉันยังไม่แก่ไปตามอายุนะคะเพราะว่าดิฉันสู้กลับมากๆนะโบกสกินแคร์สุดๆอ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องความเครียดสะสมส่งผลให้ผิวมันแก่ขึ้นจริงๆอ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องผิวหน้านะคะนิงก็ขอแจกไอเทมเด็ดเลยแล้วกันที่ช่วยทำให้พยุงผิวหน้าเราไม่ให้แก่ไปตามอายุนะยิ่งเพื่อนๆคนไหนนะคะทำงานหนักมีอาการเครียดสะสมอะไรอย่างเงี้ยนินบอกเลยว่ามันไม่ได้ส่งผลแค่สุขภาพจิตของเรานะคะมันยังส่งผลไปที่ผิวหน้าของเราด้วยยิ่งอายุ30ต้นๆแล้วเนี่ยการผลิตคอลลาเจนอะไรใดๆต่างๆบนผิวหน้าของเรามันก็น้อยลงเนาะเราจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยมีไอเทมเด็ดที่จะมาช่วยผิวเรานะคะขออนุญาตเล่าไอเทมเด็ดที่ช่วยผิวหน้าเด้งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปแชร์ประสบการณ์ทำงานให้ฟังนะคะใครที่อยู่ในวัยเดียวกับนินนะคะอยากฟื้นคืนผิวเด็กจบผิวแก่นะต้องใช้ตัวนี้เลยนี่คุณพรขวดแดงตัวนี้นะคะคือไอเทมเด็ดที่ช่วยให้ผิวหน้าของดิฉันยังเด้งสู้ชีวิตอยู่พรเรตินอลซีวิตามินผิวเด็กนะคะช่วยจบปัญหาผิวจากพฤติกรรมความเครียดมีเรตินอลซีนะคะที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนบนผิวทำให้ผิวเต่งตึงเด้งดึงสู้ชีวิตนะคะแล้วก็มีไฮยาคอลลาเจน50เท่านะคะที่ช่วยเติมเต็มร่องริ้วรอยด้วยค่ะและนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่นินเปลือยหน้าสดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนินจะมาลงสกินแคร์แล้วก็แต่งหน้าเมาส์มอยไปด้วยเนาะเดี๋ยวนินจะลงเนื้อเซรั่มบนผิวให้ดูนะคะเนื้อจะเป็นแบบนี้ขาวๆขุ่นๆค่ะแต่พอเวลาเราแบบว่าเบลนลงไปบนผิวนะคะเนื้อเซรั่มก็จะซึมวับหายไปบนผิวเลยสบายผิวมากนะคะไม่ได้หนักมากนินชอบเนื้อเซรั่มแบบนี้มากเลยอะพอทาแล้วแบบผิวมันจะลื่นๆนะคะอย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะสำคัญมากหน้าเด้งแล้วคอก็ต้องเด้งด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบหน้าเด้งแล้วคอเหี่ยวไม่ได้เลยวัย30ต้นๆอ่ะจะต้องบำรุงหนักแล้วก็เลือกเซรั่มให้ถูกต้องกับผิวนะคะตัวนี้นะคะถ้าใช้อย่างต่อเนื่องนะคะก็จะช่วยฟื้นคืนผิวเด็กแล้วก็จบผิวแก่จ้ะเอาล่ะจบขั้นตอนการลงเซรั่มบนผิวให้ดูเดี๋ยวนินจะขออนุญาตแต่งหน้าไปเมาไปแก้เขินเนาะย้อนกลับไปเมื่อ6ปีที่แล้วนะคะนินเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะ Creative Art นะคะแล้วก็เอก Graphic Design ซึ่งตอนนั้นที่นินเรียนจบมาใหม่ๆนินก็คือรีบยื่นสมัครงานเลยนะสมัครไปหลายที่มากนินตอนนั้นนินอยากทำงานกับแมกกาซีนนะคะยื่นไปหลายที่เลยแต่ว่าไม่มีใครรับนินสักที่เลยก็นอกจากนั้นเราก็ยังอยากทำงานเกี่ยวกับพวกแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบแต่งตัวก็ไปยื่นตามแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆว่าแบบไปเป็น visual merchandise หรือว่าไปทำงานในร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ยออกแบบนั่นนี่ไหมก็ไม่มีใครรับไปสมัครงานในห้างด้วยนะคะเซ็นทรัลตอนนั้นจำได้แบบยื่นไปเป็นพวกแบบ visual merchandise ออกแบบพวกของตกแต่ง
ในห้างอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครรับถูกปฏิเสธหมดเลยนินตอนนั้นก็คือเป็นท้อมากๆนะคะแต่ว่าพอดีเนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยตอนนั้นทำงานเป็นผู้บริหารโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดยโสธรคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ที่โรงเรียนอ่ะขาดครูศิลปะอยู่พอดีเลยอยากจะมาสอนที่นี่ก่อนไหมระหว่างที่แบบว่าหางานไปพลางๆสมัครเข้ามาเป็นครูพิเศษเพราะว่าตอนนั้นนินไม่ได้มีวุฒิครูเพราะดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นครูอะเป็นสายงานที่ไม่เคยคิดว่าจะทำเลยเพราะว่าไม่ได้ชอบสอนใครอะไรขนาดนั้นแม่ก็บอกว่าเนี่ยมาทำงานที่นี่ดูก่อนแล้วก็ระหว่างนั้นก็ค่อยหางานไปพลางๆแล้วกันคุณแม่ก็เลยเชิญเข้ามาทำงานในฐานะที่เป็นคุณครูพิเศษนะคะคือเหมือนครูผู้ช่วยสอนประมาณนั้นแหละเพราะว่าเราก็มีเบสิกสกิลจากการเรียนศิลปะมาบ้างก็สอนเด็กได้ตอนนั้นก็ช่วยสอนชั้นศิลปะสำหรับเด็กอนุบาลไปจนถึงเด็กประถมต้นนะคะป .1 ป .2 ป .3 นั่นแหละตอนนั้นเอาจริงๆในใจคือต่อต้านมากแบบไม่อยากทำเลยแต่ว่าเรา no choice นะคะก็ถือว่าทำงานตรงนี้ไปก่อนเอาประสบการณ์นะคะแล้วก็ระหว่างนั้นก็หางานทำที่เราอยากทำไปด้วยตอนนั้นนินสอนไปได้1 อาทิตย์ชอบมากเพราะว่าอะไรอยู่กับเด็กแล้วมันน่ารักกันทุกคนเด็กอนุบาลเขาค่อนข้างแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์ถึงเขาแบบมีดื้อบ้างแต่ว่าเขาฟังเรานะเพราะว่าเหมือนเราตอนนั้นเป็นคุณครูที่สาวที่สุดในโรงเรียนแล้วก็เราก็รู้จักแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วเด็กๆเขาก็จะชอบเขาก็จะตั้งใจฟังเรานะคะก็ถือว่าเป็นขวัญใจของเด็กๆเหมือนกันทุกอย่างก็แฮปปี้นะคะลงตัวนินก็สามารถปรับตัวกับการอยู่ในฐานะคุณครูได้ถึงแม้ว่าตัวจริงของเราอาจจะเป็นคนแซ่บชอบแต่งตัวเปรี้ยวสวิตสวาร์ทอะไรเงี้ยแต่พออยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะคะต้องแบบแต่งตัวเรียบร้อยอาจจะมีฝืนใจขัดใจตัวเองนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคทำได้เราสามารถทำได้นะคะตอนนั้นก็คือแฮปปี้กับการที่เราสามารถจะได้รับเงินเดือนทุกเดือนเลยคือไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องพยายามอะไรมากแค่สอนไปทำหน้าที่ของตัวเองไปให้จบในแต่ละวันนะคะแล้วพอสิ้นเดือนเราก็แค่ได้รับเงินเดือนตามที่เราทำงานไปแค่นั้นเลยนะคะเข้ามาทำงานนินได้สตาร์ทที่ 8,000 นะคะเป็นการทดลองงานก่อน3 เดือนนะคะแล้วพอผ่านไป3 เดือนทางโรงเรียนก็ปรับเงินเดือนให้เป็น 25,000 ค่ะถือว่าโอเคนะสำหรับตอนนั้นเราอยู่ต่างจังหวัดด้วยแล้วก็ได้เงิน 25,000 ด้วยคือสบายเลยค่าบ้านค่าที่พักอะไรก็คือไม่ต้องเสียนะคะเพราะว่าอยู่บ้านตัวเองเนาะนอกจากนั้นวันหยุดแล้วเราก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็หยุดตามแบบวันนักขัตฤกษ์ทั่วไปตอนนั้นนะคะนอกจากงานประจำที่นินทำงานเป็นคุณครูสอนศิลปะแล้วเนี่ยนินก็รับสอนพิเศษด้วยมีผู้ปกครองบางคนเขาแบบว่าชอบผลงานของเราอะไรเงี้ยเห็นเราเข้ากันกับลูกเขาได้เขาก็เชิญไปสอนพิเศษที่บ้านอะไรเงี้ยก็มีสอนพิเศษด้วยแล้วก็ตอนนั้นนะคะนินมีโอกาสทำงานฟรีแลนซ์เป็นแอดมินประจำเพจนิตยสารแห่งหนึ่งนะคะขอไม่บอกชื่อเพราะว่ามันเป็น confidential เนาะก็เป็นนิตยสารวัยรุ่นที่นินชอบมากแล้วอยู่ดีๆเนี่ยพี่ที่รู้จักกับนินตอนสมัยที่ฝึกงานเนี่ยเขาย้ายไปทำงานกับแมกกาซีนนี้เขาก็เลยทักมาหานินว่าเขาเห็น potential นินไงว่านินชอบแฟชั่นและนินก็เป็นคนชอบเขียนรีวิวอะไรเงี้ยลงบนเพจ Backlist อยู่แล้วตอนนั้นเรามีเพจ Backlist แล้วนะก็นั่นแหละเขาก็เลยเชิญให้นินไปเป็น content creator แล้วก็เป็นแอดมินนะคะและนินก็ชอบมากๆเพราะเป็นงานอะไรที่แบบเราอยากทำเราอยากทำงานกับนิตยสารปรากฏว่าเราได้มีโอกาสได้มาทำงานกับนิตยสารในเวอร์ชั่นฟรีแลนซ์ก็นินได้เงินจากการทำงานฟรีแลนซ์อีกเดือนละ 20,000 จากการแค่เขียนคอนเทนต์ลงบนเพจนะคะแล้วก็เขียนคอลัมน์แฟชั่นลงบนเว็บไซต์ออนไลน์ตอนนั้นสนุกมากๆนะคะก็ทำงาน2 งานนี้ควบกันไปค่ะเรื่องการสอนนะคะหรือการทำงานในโรงเรียนสำหรับนินหรือการทำงานประจำของนินตอนนั้นไม่ได้มีปัญหามากสิ่งเดียวที่คาใจในใจนินอยู่ตอนนั้นก็คือการที่นินเหนื่อยใจกับการวางตัว2 บุคลิกนึกออกไหมพอเราอยู่ในโรงเรียนเราก็จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียนแต่งตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่เราก็มีอีกโลกหนึ่งที่เราต้องทำคอนเทนต์กับ Blacklist Secret ด้วยซึ่งเราก็เป็นคนแต่งตัวแซ่บชอบแต่งตัวเปรี้ยวเซ็กซี่แล้วพอเรามี2 บุคลิกมันทำให้เราอึดอัดใจคือมันเกิดจากการที่เริ่มมีผู้ปกครองผู้หญิงบางคนติดตามเราบนเพจ Blacklist Secret อะไรเงี้ยแล้วก็ลูกเขาก็มาดูคลิปของเราด้วยมันมีคลิปหนึ่งที่นินไปทะเลแล้วใส่บิกินี่อย่างเงี้ยแล้วพอวันต่อมาเด็กในห้องเรียนก็แบบบอกคุณนินเมื่อวานหนูเห็นคุณนินใส่บิกินี่ไปเที่ยวทะเลด้วยแล้วนินรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบคือถ้าอยู่ต่างประเทศนินมองว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาแต่พอมาอยู่ในโรงเรียนไทยหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดความไม่น่าเชื่อถือสำหรับผู้ปกครองไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้ปกครองจะโอเคไหมที่คุณครูมีบุคลิกที่เปรี้ยวแซ่บขากันแบบเนี้ยมันก็ทำให้นิน
ค่อนข้างลำบากใจนิดนึงค่ะจนกระทั่งตอนนั้นนินก็ยังหางานทำไม่ได้แล้วก็ยังเอนจอยกับการทำงานสอนตรงนี้อยู่เพราะว่าเราก็ชื่นชอบกับการทำงานกับเด็กๆเนาะโอ้แต่งหน้าไปด้วยมัวแต่เมานั่นแหละจนทำงานผ่านเข้ามาเข้าปีที่2หรือปีที่3นะคะอยู่ดีๆงานแบ็คลิสต์ก็เริ่มบูมขึ้นคนจากฝั่งในโซเชียลออนไลน์รู้จักเรามากขึ้นมียอดฟอลมากขึ้นก็ทำให้มีงานเข้าหาเรามากขึ้นนะคะตอนนั้นก็มีงานพวกแบบงานท่องเที่ยวเข้ามาเยอะซึ่งเราก็จะต้องเดินทางไปต่างประเทศถ้าย้อนกลับไปช่วงแบบไปฮ่องกงไปเวียดนามไปอะไรตอนนั้นอะคือตอนนั้นนินยังเป็นคุณครูอยู่นะทุกคนมันทำให้นินจะต้องลางานบ่อยมากที่โรงเรียนอาทิตย์หนึ่งบางทีก็ขาดไปเลยแบบ 2-3 วันอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วอะสำหรับเด็กอนุบาลอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีปัญหามากเพราะว่าคุณครูประจำชั้นก็สามารถสอนศิลปะได้แต่เรารู้สึกผิดต่อเพื่อนคุณครูในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยที่เราลาโรงเรียนไปบ่อยๆนะคะแล้วก็ต้องแบบทิ้งภาระหน้าที่รับผิดชอบของเราให้คุณครูท่านอื่นสอนงานเราแทนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้นินค่อนข้างลำบากใจเราก็เลยรู้สึกว่าเอาละเราจะต้องเลือกสักทางแล้วคือการทำงานหลายๆจ็อบในเวลาเดียวกันสามารถทำได้ไหมสำหรับบางอาชีพสามารถทำได้แต่สำหรับอาชีพของนินเนี่ยที่1ต้องเป็นคุณครูด้วย2ต้องเป็นบล็อกเกอร์ด้วยแล้วก็ยังจะมามีงานเขียนคอนเทนต์แฟชั่นออนไลน์อีกเราจะต้องเลือกสักงานแล้วล่ะซึ่งตอนนั้นนินก็คิดตัดสินใจอยู่ค่อนข้างนานเพราะว่าเราอยู่กับระบบการทำงานประจำเนี่ยมา2ปีเต็มๆเลยแล้วมันทำให้เราแบบคุ้นเคยอะว่าเฮ้ยเราจะได้เงินทุกสิ้นเดือนละ 25,000 ถ้าเราลาออกจากงานประจำไปอะเราจะเสียเงินก้อนนี้ไปไหมแล้วอยู่ดีๆถ้าเราลาออกมาเนี่ยงานบล็อกเกอร์ของเราเนี่ยมันจะมีรายได้เข้ามาไหมตอนนั้นคือเครียดมากๆนะคะก็คิดอยู่หลายเดือนนะคะสุดท้ายแล้วนินก็มองว่านินคงจะต้องเลือกงานบล็อกเกอร์แล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราอยากจะเติบโตในสายงานบล็อกเกอร์เราก็ต้องเลือกที่จะเต็มที่และมีเวลาทุ่มเทกับงานบล็อกเกอร์เต็มตัวนะคะตอนนั้นก่อนที่นินจะลาออกมานะคะนินคำนวณรายได้ตัวเองก่อนนะว่ารายได้เงินเก็บที่นินมีอยู่เนี่ยสามารถ cover ตัวนินเองไปได้ 3-4 เดือนไหมถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาถ้าอยู่ดีๆรายได้มันหายไปเราจะสามารถ survive ได้ในเงินก้อนนี้ได้ไหมพอคำนวณดูเงินเก็บที่เรามีนะคะก็ปรากฏว่าเราน่าจะอยู่รอดเนาะก็เลยตัดสินใจยื่นใบลาออกมาเลยค่ะพอเราลาออกมาแล้วนี่รู้สึกโล่งมากๆโล่งใจมากๆอยากทำอะไรทำอยากเลือกรับงานหรือทำงานอะไรคือทำได้เต็มที่แล้วก็สามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยไม่ต้องไปพะวงว่าเรายังอยู่ในคราบของคุณครูหรืออะไรอยู่อย่างเงี้ยนะก็คือเป็นตัวเราเองได้เต็มที่เลยส่วนรายได้นี่ก็รู้สึกว่ารายได้มันมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเพราะว่าเราสามารถมีเวลาในการรับงานมากขึ้นจัดตารางได้อิสระเต็มตัวนะคะนอกจากตอนนั้นที่นินลาออกจากการเป็นคุณครูใหม่ๆนะคะนินก็มีรับทำงานกราฟิกเพิ่มด้วยเพราะว่านินเรียนกราฟิกมาเนาะจ้างทำโลโก้ออกแบบใดๆโปสเตอร์โบรชัวร์ต่างๆเมนูอาหารคือนินรับทำหมดเลยรับทำทุกงานนะคะก็เลยทำให้แบบว่าเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยจากการรับงานเสริมนอกเหนือจากการรับงานบล็อกเกอร์นะคะนินเรียกว่าอาชีพบล็อกเกอร์ของนินเป็นอาชีพฟรีแลนซ์นะคะก็คือนินรู้สึกว่าเราสามารถทุ่มไปเต็มร้อยเราได้กลับมาเต็มร้อยเลยมันไม่เหมือนกับการทำงานในองค์กรหรือทำงานประจำเราเหนื่อยยากแค่ไหนทำงานหนักแค่ไหนสุดท้ายเราก็จะได้ก้อนเงินก้อนเดิมหรือว่ามีโบนัสให้ท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้มากไปกว่าก้อนเงินจำนวนเดิมที่เคยได้มาตลอดแต่พอเราทำงานฟรีแลนซ์เราสามารถทุ่มเทกับมันได้เต็มที่นะคะคือเราอยากได้เงินเยอะแค่ไหนขยันรับงานเยอะขึ้นก็ได้เงินเยอะขึ้นนะคะซึ่งมันทำให้รายได้เราค่อนข้างโฟลว์มากๆจนแบบมีกินมีอยู่ทุกวันนี้นะคะจนนินสามารถแบบว่าซื้อรถได้1คันอะตอนนั้นคือภูมิใจมากๆนะคะไม่เคยมีเงินเก็บแตะ1ล้านมาก่อนก็สามารถมีเงินเก็บแตะล้านได้ในครั้งแรกในชีวิตนะคะก็คือแฮปปี้มากๆเลยส่วนตัวนินนะคะจากการที่เคยทำงานประจำมาก่อนเทียบกับการทำงานฟรีแลนซ์นินมองว่าไลฟ์สไตล์ของนินมันเหมาะกับการทำฟรีแลนซ์มากกว่านะเพราะว่ามันค่อนข้างอิสระนะคะแล้วเราก็สามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะรับงานได้มากแค่ไหนหรือว่าเดือนนี้เราจะทำแค่นี้พอหรืออะไรก็คือแล้วแต่ความพอใจของเราเลยอยากได้เยอะก็ทำเยอะนะคะอยากพักอยากอะไรก็คือทำได้หมดกำหนดตารางได้ด้วยตัวเองเลย
ชอบมากๆถ้าสมมุติว่าบางคนที่แบบยังไม่กล้าที่จะไปกับสายงานฟรีแลนซ์เพราะว่าเรื่องรายได้อะไรอย่างเงี้ยนินมองว่าอย่าไปกลัวค่ะลองเริ่มทำดูสักงาน2 งานนะคะรับจ็อบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเห็นว่ามันอิสระแล้วก็เราสามารถคอนโทรลชีวิตเราได้ง่ายกว่านะคะไม่มีช่วงไหนที่แบบว่ารายได้มันขาดหายไปเลยถ้าตัวเราขยันนะยกเว้นแค่ช่วงโควิดที่แบบว่างานค่อนข้างซบเซาแต่ว่าเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้นินมองย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีที่แล้วที่ลาออกมานินก็รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจไม่ผิดเลยและนั่นก็คือประสบการณ์การทำงานของนินระหว่างงานประจำกับงานฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้นินเล่าต่อเกี่ยวกับเรื่องแบบการทำงานบล็อกเกอร์นี้ได้รายได้ยังไงเขารับงานกันยังไงหรือว่าเขาทำงานกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะเดี๋ยวนินจะเล่าเพิ่มนี่คือแต่งหน้ายังไม่เสร็จแต่ว่าเล่าจบแล้วนะคะก็คือสรุปอีกทีนะว่านินไม่ได้พูดว่างานประจำหรืองานฟรีแลนซ์อันไหนดีกว่ากันอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนบางคนก็อาจจะแฮปปี้กับงานประจำนะคะแล้วก็สามารถ successful ในสายงานประจำได้อย่างเพื่อนนินนะคะเพื่อนสนิทนินเลยนะมิมี่เนี่ยก็ทำงานประจำเหมือนกันแล้วชีก็คือเริ่มจากชีทำงานสายโรงแรมชีก็เริ่มจากการเป็น reception แล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนเนี้ยเป็นเมเนเจอร์แล้วเก่งมากๆก็คือนินมองว่าเพื่อนคนนี้ก็ไป successful ในสายงานประจำได้นะคะตอนนี้รายได้ก็คือแบบเดือนละ100,000นะคะจากรายได้เดือนละ10,000มันมีการเพิ่มขั้นของตัวเองมีการพัฒนาเกิดขึ้นได้ในสายงานประจำนะคะถ้าเพื่อนๆชอบสายงานประจำก็ไปให้สุดเลยแต่สำหรับงานฟรีแลนซ์ก็ไปสุดทางได้เหมือนกันคือมันแล้วแต่ความชอบแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะนินจะไม่บอกว่าอันไหนดีกว่ากันเนาะมาดูผิวหน้าตัวเองนิดนึงนะคะนินชอบมากที่เซรั่มตัวเนี้ยพอหลังลงแล้วอะผิวมันไม่เป็นคราบทุกคนพอลงพื้นปัดแป้งแล้วอะดูเนียนเรียบไปหมดเลยชอบมากๆนะคะแล้วมันแบบไม่ตกล่องรูขุมขนเลยอะทุกอย่างมันคือแบบเรียบเนียนนะคะแล้วก็ไม่มันเยิ้มด้วยไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกงานสายไหนนะคะก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองอย่าอยู่นิ่งกับที่ถ้าอยู่สายงานประจำแล้วก็พัฒนาตัวเองให้สุดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตนะคะสายงานฟรีแลนซ์ก็เลือกรับงานดีๆพัฒนาตัวเองพัฒนาสกิลให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็จัดระบบระเบียบชีวิตจัดตารางชีวิตให้มันดีๆทุกอย่างแฮปปี้แน่นอนค่ะที่สำคัญเลยนะคะอย่าปล่อยให้แบบว่าความเครียดจากงานมันสะสมเนาะอย่างที่นินพูดไปต้นคลิปว่าความเครียดเนี่ยนอกจากจะทำลายสุขภาพจิตของเราแล้วนะคะมันยังส่งผลต่อผิวของเราด้วยน้องๆคนไหนที่แบบอายุยังไม่ถึง30อ่ะอาจจะแบบว่ามันจะแบบมีปัญหาอะไรขนาดนั้นเลยเหรอฉันยังแบบหน้าเด้งหน้าดึงอยู่พอหนูอายุเข้า30แล้วหนูจะรู้เลยว่าริ้วรอยมันมาไวนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมจากงานมาทำลายสุขภาพจิตและสุขภาพผิวของเรานะคะอย่าลืมที่จะดูแลผิวของตัวเองนะคะถ้าแบบใครที่อยากจะฟื้นคืนผิวเด็กจบผิวแก่ก็ต้องเป็นพรตัวนี้เลยนะคะเอาล่ะขอแต่งหน้าต่อให้เสร็จนะนินก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยู่นะคะว่าจะเลือกสายงานไหนว่าจะเลือกสายงานประจำหรือว่าสายงานฟรีแลนซ์ดีนะคะก็หวังว่าประสบการณ์ของนินอาจจะช่วยให้เพื่อนๆได้เห็นแง่มุมการทำงานทั้ง2รูปแบบนะคะถ้าใครอยากให้นินมาเมาส์มอยท็อปิกอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูนะคะนินก็จะทยอยจัดให้ตามคำขอแน่นอนค่ะก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะถ้าสมมุติว่ามีคลิปใหม่มาอัปเดตจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆไปค่ะสำหรับวันนี้นินไปแล้วนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ